สวัสดีค่ะวันนี้แม่ลูกกินแซ่บจะพามาเที่ยวน้ำตกนะคะน้ำตกสวนลุงพรนะคะจังหวัดนครนายกเดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยค่ะรอบไปนะคะก็จะสวยขนาดนะคะด้านหลังนะคะด้านหน้าจะเป็นทางน้ำตกเลยค่ะคือพักนะคะได้หลังอะไรเป็นรีสอร์ทติดกับน้ำตกนะคะราคาก็น่าจะแพงเท่าไหร่นะที่สอบถามเรียบร้อยแล้วค่ะ
ยวเราไปขึ้นหอชมวิว